โอ้โอ้มีคนเจ็บปะเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวถอยครับพี่ถอยเลยถอยครับถอยได้พี่ถอยได้มาเนี่ยเด้อมาดีดีวะขับช้าๆหน่อยเด็กเบาโอ้มันซุกเข้าไปได้ยังเหรอก็เจี๊ยบไปฮะอ๋อสมุนไพรเอาหน่ะไปกันไปครับอันนี้ผมยมไม่เรียกเนาะครับมันใช้โลกไฟดำมันโอ้นี่รุดเลยนะครับแล้วป้ายมันครับผมต้องหาป้ายแห่งหนึ่งผมหาป้ายลูกน้องนะอ๋อเนี่ยไปโอ้กระปุกกระเปือง